เอ้าผู้ชายตัวเล็กๆกับโลกอันกว้างใหญ่เขาจะไปหาน้ำอาบได้จากที่ไหนดูแปลงผักครับทุกคนน้ำท่วมหมดละถ้ายังตกอย่างนี้นะพรุ่งนี้ก็คงไปกับน้ำหมดแล้วล่ะครับมาลุ้นกันตกหนักมากถึงฝนจะตกแรงแค่ไหนนั่นก็ไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาจริงๆคือน้ำไม่ไหลจ้าไม่ไหลตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังไม่ได้อาบน้ำเลยโอ้หรือว่าไม่นะมันต้องมีทางเลือกที่ดีกว่านี้โอเคอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจไปครับทุกคนมันมีห้องน้ำอีกห้องนึงตรงนี้น่าจะเป็นอีกความหวังของเราเพราะว่าเมื่อวานห้องนู้นน้ำมันไม่ออกแต่ห้องนี้มันออกวันนี้มันก็น่าจะยังไหลอยู่โอเคเทมมาแยะเอ้าผู้ชายตัวเล็กๆกับโลกอันกว้างใหญ่เขาจะไปหาน้ำอาบได้จากที่ไหนโอ้ชีวิตไม่น่ามากลั่นแกล้งกันอย่างนี้เลยโธ่พระเจ้าไม่ได้อาบน้ำมา2 วันเลย
아우 시원하시네.ครับทุกคนหลังจากที่ผมอาบน้ำเสร็จแล้วก็ แต่งตัวเพิ่งเสร็จนะครับ หลังจากแต่งตัวเสร็จได้ไม่ถึง5 นาทีไม่ใช่ไม่ถึง5 นาที ระหว่างกำลังอาบน้ำอยู่ก็ 아우 시원하시네. นั่นแหละอย่างที่คนเห็นมีคนเดินเข้ามาคือครับเขามาซ่อมน้ำพอดี หลังจากผมอาบเสร็จปุ๊บจนถึงตอนนี้ น้ำทุกน้ำไม่ว่าจะเป็นตรงซิงค์ล้างจานหรือว่าในห้องน้ำทุกห้องก็กลับมาใช้งานได้ปกติขอบใจจริงๆในประสบการณ์ดีๆที่โรงงานนี้มอบให้ก็คือประสบการณ์การอาบน้ำกลางแจ้งคือไม่ใช่ไม่เคยอาบนะครับคือโอ้โหเด็กบ้านนอกเคยอาบทุกคนละแต่พอโตขึ้นมาก็ไม่นึกว่าจะได้มาอาบอีกนะครับทุกคนคิดถึงสมัยเด็กนี่ถ้าไม่กลัวฟ้าผ่าทุยนี่ถ้าไม่กลัวฟ้าผ่าผมก็กะจะไปอาบกลางฝนเหมือนกันรู้สึกตุยๆท้องเหมือนท้องเสียเลยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตทำเล่าส่วนตัวก่อนแล้วกันครับแต่ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเวลาเราลงคลิปใหม่ๆอาจจะลงช้าบ้างนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะครับ
แต่ถ้ามีเวลาช่วงไหนว่างเมื่อไหร่ผมก็จะถ่ายคลิปตลอดเลยเพราะฉะนั้นก็ติดตามกันไปเรื่อยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนละแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ